วัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านและก็สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะข้าพเจ้านางสาวอรสาคุณสงฆ์วันนี้ได้รับเกียรติมาแบ่งปันพรเกี่ยวกับการเรียนค่ะส่วนตัวข้าพเจ้านะคะรู้จักกับพระเจ้ามา2 ปีกว่าแล้วค่ะซึ่งได้มีเพื่อนคริสเตียนคนหนึ่งมาแบ่งปันแล้วก็ข้าพเจ้าได้รู้จักพระเจ้าผ่านค่ายของชมรมที่มหาวิทยาลัยค่ะในตอนนั้นนะคะค่ายแห่งนี้ได้ไปจัดที่จังหวัดลำปางซึ่งอยู่บนดอยแล้วก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆของคริสเตียนค่ะแล้วก็ทั้งหมู่บ้านทุกคนก็เป็นคริสเตียนหมดเลยและเป็นความบังเอิญหรือเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมมาสักอย่างคือตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็ทุกคนที่ได้ไปจัดค่ายก็ได้ขึ้นไปเยี่ยมโบสถ์ที่นั่นแล้วก็ได้ไปร่วมนมัสการที่นั่นค่ะในส่วนตัวของข้าพเจ้าคือในตอนนั้นรู้สึกประทับใจมากๆคือเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นที่ว่าได้ฟังเพลงนมัสการแล้วก็ซึ่งเป็นเพลงที่ชาวเขาร้องกันเป็นภาษาเราฟังไม่สามารถแปลออกได้และไม่สามารถฟังรู้เรื่องได้แต่ในตอนนั้นคือข้าพเจ้าฟังแล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็กินใจมากๆโดยที่น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะหลังจากนั้นก็ได้เพื่อนก็ได้ชวนไปโบสถ์ไปค่ายใหญ่เราก็เลยได้ติดตามไปค่ายใหญ่กับเขาเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากนั้นก็ติดตามพระเจ้ามาตลอดจนถึงวันนี้ค่ะโดยวันนี้นะคะได้รับเกียรติให้มาแบ่งปันพระพรกับเรื่องการเรียนซึ่งเป็นพระพรที่ประทับใจแล้วก็ทุกครั้งที่ได้แบ่งปันก็รู้สึกอมยิ้มไปทุกๆครั้งค่ะโดยขอเกริ่นก่อนค่ะว่าข้าพเจ้าได้เข้ามาเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ประยุกต์ค่ะซึ่งในตอนนั้นคืออันดับแรกข้าพเจ้าเลือกสาขาฟิสิกส์ประยุกต์ซึ่งในตอนนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ชอบมาเลยเพราะว่าตอนม.ปลายก็ติดศูนย์มาตลอดแล้วก็อันดับ2คือเลือกสาขาเทคโนโลยีชีวภาพซึ่งเป็นสาขาที่รู้สึกว่าตัวเองชอบแต่ในเหตุผลที่เลือกฟิสิกส์อันดับ1เพราะว่ามีคนรอบข้างมากมายเขาจะพูดเสมอว่าอันดับ1เราไม่ติดหรอกเราไม่ได้หรอกข้าพเจ้าเลยคิดว่าฟิสิกส์ยังไงก็ไม่ติดแน่ๆสุดท้ายแล้วก็คงเป็นการทรงเลือกของพระเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าก็ติดอันดับ1คือฟิสิกส์ประยุกต์ซึ่งตอนนั้นคือรู้สึกว่าไม่ชอบมันเลยและทำไมถึงติดแต่ก็พยายามหาเหตุผลให้กับมันว่าตอนม.ปลายก็ติดศูนย์มาตลอดนะทำไมถึงได้มาเจอกับมันอีกตอนปี1ถึงปี4อีกก็เป็นให้เหตุผลกับตัวเองในตอนนั้นว่าคงจะเป็นสิ่งที่ท้าทายก็เลยโอเคตัดสินใจว่าเรียนกับมันแล้วกันลองอยู่กับมันไปก่อนแล้วกันสุดท้ายแล้วเรียนกับมันมาก็ยากค่ะยากมากเพราะว่าขนาดตอนม.ปลายเราก็ติดศูนย์มาตลอดแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่ก็เป็นไปตามที่เคยเป็นคือก็ติดศูนย์ติด F แล้วหรือว่าไม่ก็แค่ผ่านคือได้แค่ดีจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะคือการที่ได้มารู้จักพระเจ้าจากที่เป็นคนขี้เกียจแล้วก็ไม่ค่อยมีระเบียบหลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นมีพี่น้องคอยหนุนใจแล้วก็มีพี่น้องมาช่วยจัดตารางชีวิตอะไรมากขึ้นทำให้เราก็มีระเบียบวินัยในชีวิตมากขึ้นค่ะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปมากรวมถึงการเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นมากขึ้นด้วยค่ะส่วนพระพรที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากๆแล้วทุกครั้งยังยิ้มเมื่อนึกถึงก็คือในการเรียนตอนปี4ตอนนั้นเชื่อพระเจ้าได้ประมาณปีกว่าคือจะมีวิชาหนึ่งค่ะที่ข้าพเจ้าหนักใจมากๆเลยก็คือวิชาเมคานิกซึ่งเป็นวิชาที่เรียนตอนปี2แต่ข้าพเจ้าได้ดรอปหยุดการเรียนมันไว้เพราะว่ามันยากมากๆแล้วก็ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเรียนมันไม่ไหวจริงๆเราเลยมาเรียนอีกครั้งหนึ่งตอนปีที่3แต่สุดท้ายก็เรียนไม่ไหวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าใจก็ยังไม่สู้กับมันอยู่ดีสุดท้ายก็ต้องมาลงเรียนในปีที่4ซึ่งเป็นปีสุดท้ายแล้วถ้าข้าพเจ้าไม่ลงเรียนมันครั้งนี้ข้าพเจ้าก็จะต้องเรียนซ้ำไปอีกเรียนต่อไปอีกปีหรืออีก2 ปีค่ะซึ่งเป็นวิชาที่หนักใจมากๆเลยและในปีที่4นะคะคือถ้าคนปกติทั่วไปเขาจะมีวิชาเรียนแค่วิชาเดียวคือโปรเจกต์หรือถ้าใครที่ขยันจริงๆก็แค่เรียนเพิ่มมาอีกตัวหรือ2 ตัวแต่ข้าพเจ้าเป็นผลมาจากตอนปี1และปี2ที่ด้วยความที่ไม่ตั้งใจเรียนก็เรียนไม่เก่งด้วยก็ต้องเก็บตัวที่ติด F บ้างแล้วก็ตัวที่ดรอปไว้บ้างนะคะมาเรียนตอนปี4ทั้งเทอม1เทอม2
ทั้ง 7-8 ตัวเลยค่ะซึ่งในตอนนั้นรวมวิชาเมคานิกด้วยก็หนักใจมากๆจนท้อเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่ไปสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะคะทุกคนก็ช่วยกันอธิษฐานกันหนักมากแล้วก็ทุกคนหนุนใจกันหนักมากเพราะว่าจะให้สู้ด้วยกำลังตัวเองหรือกำลังใจตัวเองก็ตอนนั้นก็แบบเริ่มท้อแล้วค่ะถ้าไม่ได้พี่น้องที่คอยให้กำลังใจก็ตอนนั้นคงจะไม่ไหวเหมือนกันจุดเปลี่ยนก็คือหลังจากที่โรงเรียนหลายๆตัวในเทอมนั้นแล้วก็รวมถึงตัวเมคานิกที่เราว่ายากแล้วเราดรอปมา2 ครั้งแล้วก็ด้วยแล้วก็ตัวที่ติด F ด้วยรู้สึกว่าวันนั้นมันยากมากแล้วก็หวังว่าแค่ผ่านแค่ดีด็อกก็พอแล้วกันเพราะว่าถ้าให้ F เราคงไม่จบเราจะไฟจะสู้จนให้ได้แค่ด็อกก็เอาตอนนั้นหนูข้าพเจ้าคิดว่าแค่ดีด็อกก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้า F ไปก็ไม่จบตอนนั้นทุกคนช่วยกันอธิษฐานมากแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสุดท้ายตัวที่ได้ F ก็ได้เกรดที่ออกมาดีเกินที่คิดไว้แล้วก็รวมถึงตัววิชาเมคานิกตัวนี้นะคะจากที่เราคิดว่าเราขอแค่ดีด็อกเถิดพระเจ้าแต่สุดท้ายพระเจ้าก็อวยพรเราแบบเกินคาดมากๆเลยค่ะสุดท้ายข้าพเจ้าก็ได้เมคานิก C บวกซึ่งถ้าเป็นกำลังของข้าพเจ้าเองก็อาจจะไม่ผ่านหรืออาจจะได้แค่ดีด็อกที่ตั้งไว้แต่ด้วยกำลังแล้วก็การเจิมสติเจิมปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้แล้วก็ข้าพเจ้าสามารถจบภายใน4 ปีพร้อมกับเพื่อนๆค่ะแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านในที่นี้นะคะทั้งคนที่กำลังเรียนอยู่หรือคนที่ได้ทำงานแล้วนะคะไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรหรือกำลังทำอะไรก็ตามขอให้เราเป็นคนนั้นที่สัตย์ซื่อแล้วก็ทำในส่วนของตัวเองเต็มที่นะคะส่วนที่เหลือเราก็ฝากไว้กับพระเจ้าค่ะขอยกหัวข้อพระคัมภีร์เพื่อมาหนุนใจพี่น้องนะคะในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณขอบคุณค่ะ